สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ขอชวนทุกท่านมาพิจารณาเรื่องใกล้ตัวมากเรื่องหนึ่งนั่นคือการบริโภคอย่างมีสติซึ่งตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงแค่การกินอาหารเท่านั้นแต่หมายรวมถึงการใช้การซื้อการเสพและการครอบครองสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันด้วย 1. ปัญหาของโลกยุคใหม่บริโภคมากแต่ใจไม่อิ่มในปัจจุบันโลกเราสะดวกสบายขึ้นมีของให้เลือกมากมายแต่สิ่งที่น่าสังเกตคือแม้เราจะมีมากขึ้นแต่ใจกลับสงบน้อยลงหลายคนซื้อของเพื่อคลายเครียดเสพสื่อเพื่อหนีความว่างกินเพื่อกลบความไม่สบายใจพระพุทธเจ้าทรงชี้ว่ารากของปัญหานี้คือตัณหาคือความอยากที่ไม่รู้จบอยากได้อยากมีอยากเป็นเมื่อได้แล้วก็กลัวเสียเมื่อไม่ได้ก็ทุกข์ 2. การบริโภคอย่างมีสติคือการรู้เท่าทันความอยากการบริโภคอย่างมีสติไม่ใช่การห้ามตัวเองทุกอย่างแต่คือหยุดดูใจก่อนบริโภคก่อนจะซื้อลองถามใจว่าเราซื้อเพราะจำเป็นหรือเพราะอยากมีความรู้สึกบางอย่างเรากินเพราะร่างกายต้องการหรือเพราะใจว้าวุ่นนี่คือการเจริญสติเพิ่มพลังให้กับสติเมื่อสติเกิดปัญญาจะตามมาเราจะเห็นความอยากเป็นเพียงอาการหนึ่งของจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป 3. ลดการยึดติดในวัตถุตามหลักทางสายกลางพระพุทธเจ้าสอนทางสายกลางไม่สุดตรงไปทางเสพสุขและไม่ทรมานตนเองการบริโภคอย่างมีสติจึงหมายถึงใช้สิ่งของแต่ไม่ให้สิ่งของใช้ใจเรามีได้แต่ไม่หลงยึดว่าเป็นตัวเราของเราเมื่อเรารู้จักพอใจจะเบาเมื่อใจเบาความสุขจะเรียบง่ายและยั่งยืน 4. ความสงบสุขจากภายในเกิดขึ้นได้อย่างไรความสุขจากการบริโภคภายนอกเป็นสุขชั่วคราวแต่ความสุขจากภายในเกิดจากใจที่รู้ทันปัจจุบันขณะใจที่ไม่วิ่งไล่ตามความอยากตลอดเวลาเมื่อเราบริโภคอย่างมีสติเราจะเริ่มรู้สึกว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาแต่อยู่ที่สิ่งที่วางลงได้นี่คือความสงบที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้เป็นความสงบที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องแย่งและไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกมากเกินไปขอชวนทุกท่านเริ่มจากเรื่องเล็กๆเวลากินอาหารลองกินช้าลงรู้รสรู้ใจเวลาจะซื้อของลองหยุดหายใจลึกๆสักหนึ่งลมหายใจเวลามีความอยากลองดูมันเฉยๆโดยไม่รีบทำตามการฝึกเช่นนี้คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตจริงไม่ต้องรอเข้าวัดไม่ต้องรอให้ว่างแต่เริ่มได้ทันทีในทุกการบริโภคดังนั้นการบริโภคอย่างมีสติคือการรู้เท่าทันความอยากลดการยึดติดในวัตถุและค่อยๆค้นพบความสงบสุขจากภายในหากเราฝึกไปทีละนิดใจจะค่อยๆเปลี่ยนจากใจที่หิวไม่รู้จบเป็นใจที่อิ่มอย่างสงบ